สวัสดีครับคลิปนี้มาชมไอเดียของการป้องกันไฟดับที่รู้สึกว่ามันอาจจะเวอร์นิดนึงนะครับแต่ก็อยากจะเป็นไอเดียสำหรับท่านใดที่จะลองป้องกันไม่ให้เราเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ดับนะครับกรณีที่เป็นเราเตอร์บ้านอินเทอร์เน็ตบ้านมีเซตใหญ่ตู้แหลกอะไรพวกนี้อยากจะสำรองไฟขั้นสุดจริงๆนะครับผมไม่แน่ใจว่านี่คือขั้นสุดหรือเปล่าแต่ก็มีหลายอย่างนะมีทั้งไฟจากโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วก็มีทั้งไฟบ้านด้วยมี UPS 2 ตัวแล้วประกอบไปด้วยตัวนี้ซึ่งเป็น ATS 220 โวลต์เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับเผื่อใครจะสั่งซื้อมาทำนะครับส่วนตัวนี้เป็น UPS Clean Line ครับ Clean Line 480 วัตต์มือ 2ผมสั่งมือ 2มาในราคา300แล้วก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่เองเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตทั้งคู่นะครับ12 โวลต์ทั้งคู่2ตัวนี้เหมือนกันนะครับไอเดียก็จะคล้ายๆกับไอเดียที่ผมเคยนำเสนอแต่ว่าคราวนี้จะเอา ATS มาไว้ตรงปลายนะครับซึ่งผมจะให้ตัวนี้เป็นไฟหลักมาจากโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์จ่ายไฟมาตลอดโดยผมแอสซูมหรือผมคาดหวังว่าโซลาร์เซลล์จะมีระบบตัดสำรองไฟมาตลอดเวลาโดยไม่ดับนะครับถ้าเกิด UPS ตัวนี้ไม่มีไฟแล้วแบตหมดดับระบบ ATS ตัวนี้ก็จะสลับมาใช้ไฟจากฝั่งนี้ถ้าระบบดับเมื่อไหร่อย่างน้อยๆตัวเนี้ยมีการกระตุกบ้างทำให้เราเตอร์รีบูตบ้างนิดหน่อยแต่ก็ยังมีไฟจากฝั่งนี้มาอยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ระบบโซลาร์เซลล์ทำงานซึ่งระบบโซลาร์เซลล์ผมเนี่ยจะมีระบบ ATS ซ้อนอยู่ข้างบนด้วยนะครับระบบ ATS ก็จะตัดต่อไฟบ้านเข้าไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นไฟฝั่งเนี้ยมีโอกาสเป็นไฟบ้านสลับมาด้วยหรือโซลาร์เซลล์จริงๆจากระบบโซลาร์มาด้วยอินเวอร์เตอร์มานะครับฝั่งเนี้ยมีโอกาสเป็นไปได้ทั้ง2 อย่างทั้งไฟบ้านทั้งไฟจากระบบโซลาร์เซลล์ส่วนฝั่งนี้เป็นไฟจากไฟบ้านอย่างเดียวนะครับผมจะเสียบกับไฟบ้านมาฝั่งนี้แล้วตัวที่จะสลับจริงๆเนี่ยก็คือระบบ ATS ซึ่งอยู่ในนี้นะครับฉะนั้นระบบเนี่ยไฟจะไม่มีวันหายไปนะครับอาจจะมีการรีบูตใหม่นิดหน่อยแต่ระบบไฟยังคงอยู่ทำให้อินเทอร์เน็ตเราเตอร์แล้วก็ NAS อุปกรณ์อื่นๆที่อยู่ในตู้แหลกผมเนี่ยทำงานได้ปกตินะครับอีกทีนึงนะตรงนี้จะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์มาจากข้างบนที่ผมทำระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งระบบโซลาร์เซลล์ผมก็จะมีความสามารถในการสลับไฟจากแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ไปเป็นไฟบ้านได้ในตัวอยู่แล้วแล้วก็จ่ายลงมาชั้น1นะครับตัวนี้ก็จะมี UPS มารองรับอีกทีหนึ่งเพื่อสำรองแบตเตอรี่ใน UPS แล้วมาจ่ายให้ไฟขาที่1ซึ่งเป็นไฟขาปกติไฟเมนของ ATS สลับไฟตัวนี้นะครับตัวนี้นะแล้วถ้าเกิดว่าระบบทางฝั่งขวาเนี่ยดับสนิทดับหลายชั่วโมงจนแบตเตอรี่หมดนะครับหายไปเลยเขาจะรีบูตตัดไฟสลับประมาณ1 วิเพื่อที่จะมาใช้ไฟฝั่งซ้ายนะครับไฟฝั่งซ้ายก็จะเริ่มทำงานซึ่งไฟฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีความสามารถในการสำรองแบตเตอรี่อยู่เช่นเดียวกันประมาณ1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ในนี้นะครับปกติแล้วทางซ้ายจะเสียบกับไฟบ้านนะครับลักษณะก็จะเป็นทำนองนี้ไฟบ้านเสียบเลี้ยงทางซ้ายตลอดเวลาส่วนทางขวาเนี่ยเป็นไฟโซลาร์เซลล์หรือไฟบ้านสลับกันแล้วแต่กรณีนะครับโดยมีตัวนี้เป็นตัวสลับตรงกลางถ้าตัวนี้ช็อตหรือน็อกหรือไหม้เนี่ยทุกอย่างก็ดับเป็นเรื่องปกติแต่ผมคาดหวังว่าระบบ ATS เนี่ยมันไม่ค่อยดับมันไม่ค่อยไหม้หรอกครับส่วนใหญ่จะเป็นระบบอื่นๆพวกแบตเตอรี่เสื่อมหรือไม่ก็ UPS วงจรพังนะครับลักษณะนี้ก็ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเป็นไอเดียนะครับผมจำลองระบบให้ดูประมาณนี้นะครับตอนนี้เปิด UPS ทั้งคู่ทางขวาเป็นไฟมาจากโซลาร์เซลล์นะครับแล้วมาเข้าไฟระบบแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้ก็เสียบมาจากชั้น3นั่นแหละครับแล้วก็ส่วนทางซ้ายเป็นไฟบ้านนะครับผมเสียบไว้ตลอดเวลาเส้นนี้คือไฟบ้านนะครับแต่เส้นนี้จะเสมือนว่ามาจากโซลาร์เซลล์ผมจะมีการตัดไฟโซลาร์เซลล์บ้างเล็กน้อยนะครับแล้วตัวนี้เป็น ATS ซึ่งขาเมน ATS จะสายสั้นกว่าผมก็จะเสียบฝั่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าไฟที่มาจากระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาทำงานอยู่นะครับโอเคสังเกตดูไฟติดแล้วนะครับไฟเมนที่มาจากระบบหลัก
ก็คือโซลาร์เซลล์ทำงานปกติขึ้นไฟแดงตัวนี้220โวลต์นะครับ ATS สลับมาใช้งานส่วนไฟแบตเตอรี่ที่เป็นไฟสำรองของระบบสลับไฟ ATS ก็คือจะเสียบมาจาก UPS ที่ต่อไฟบ้านนะครับตัวนี้ก็เป็น UPS ที่ต่อไฟบ้านผมก็จะเสียบเอาไว้แบบนี้นะครับตอนนี้ระบบทดสอบก็ต่อสมบูรณ์แล้วผมก็จะต่อจริงประมาณนี้นะครับโดยที่สังเกตดูทางขวาเนี่ยเป็น UPS ที่ต่อออกมาจากระบบโซลาร์เซลล์อีกทีนึงโดยปกติแล้วถึงแม้ว่าแดดจะไม่มีเขาก็จะสามารถสลับไฟดึงไฟจากสวิตชิ่งมาใช้ได้หรือบางทีก็สลับไปใช้ไฟบ้านเลยเป็นไฟบ้านต่างหากที่มาเส้นนี้แต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าระบบของโซลาร์เซลล์พังค้างน็อกหรือไม่ก็แบตเตอรี่ของตัวเนี้ยพังเองระบบพังเองนะครับเขาก็จะสมมุติว่าไฟตกนะผมจะถอดไฟตรงนี้ออกนะครับสังเกตดูเห็นไหมครับเขามีการสลับมาใช้ไฟฝั่งนี้แป๊บหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าผมเสียบไฟกลับเขาก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ไม่มีผลอีกทีนึงนะครับเห็นไหมครับจะมีแวบหนึ่งประมาณ1 วิเนี่ยครับสลับมาใช้ไฟหลักเนี่ยครับอย่างมากก็รีบูตนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าระบบไฟทางขวาเนี่ยหายไปคุณก็จะเจอเหตุการณ์ตู้แหลกรีบูตแค่นี้แป๊บเดียวเองนะครับโอเคสมมุติว่าทุกอย่างปกติดีก็แค่นี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับโดยที่ระบบทางซ้ายซึ่งเป็นไฟ UPS เชื่อมต่อกับไฟบ้านอาจจะไม่ได้ใช้หรือด้วยซ้ำไปถ้าเกิดว่าทางขวาระบบมันเสถียรดีนะครับก็เป็นไอเดียประมาณนี้ส่วนสมมุติว่าถ้าพังหมดล่ะแล้วระบบโซลาร์เซลล์ไม่มีไฟเลยตัดไฟทางนี้นะครับผมจะตัดทางซ้ายมือปิดระบบที่เป็นแบตเตอรี่ของ UPS ฝั่งทางขวาก็จะสามารถจ่ายไฟแทนระบบโซลาร์เซลล์ได้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วพอโซลาร์เซลล์กลับมาปกติรีบูตเสร็จก็กลับมาสังเกตดูทางขวาทำงานโดยที่ทางซ้ายเนี่ยยังไม่ทำงานด้วยซ้ำไปยังไม่ได้จ่ายไฟนะเขาแค่ดึงไฟจากแบตเตอรี่ฝั่งทางขวามาจ่ายนะครับสังเกตดูไฟตัวนี้ก็ติดตลอดนะครับเป็นไอเดียนะก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับระบบที่ต้องการความเสถียรต้องการไฟแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้ครับหรือคุณอาจจะมี ATS 2 ระบบมาสลับกับไฟบ้านอีกทีนึงก็ได้อันนี้ซ้อนๆไปเพื่อให้ได้ความสามารถพิเศษลองดูนะครับก็เอาไอเดียในการต่อไฟขั้นสุดยอดที่ผมคิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์มาฝากนะครับผมไม่แน่ใจว่าลงทุนมากเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆของเราเนี้ยก็เป็นสินค้ามือ2วงจรก็ไม่ได้แพงนะครับแบตเตอรี่ซื้อมาแล้วเป็นแบตเก่านะครับก็เอามาใช้ประโยชน์ใหม่สามารถจัดโครงสร้างใหม่ได้ประมาณนี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบมาโพสต์ตอบให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ